ก็เพราะสถานที่นี้น้องคิดว่านี่เขาเรียกว่า OPD แบบนี้นะ OPD เนี่ยน้องลองดูคนนั่งกันอย่างเงี้ยแล้วน้องคิดว่าพื้นที่อย่างเงี้ยสูบบุหรี่ได้ไหมนะแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาสูบบุหรี่ในพื้นที่ที่คนไข้เขากำลังรอตรวจอย่างนี้ ก็บอกตรงๆก็ตบไปหลายคนแล้วไม่ใช่ตบคนเดียวผมนี่แหละผมไม่เคยสั่งลูกน้องทำแล้วถ้ามันผิดกฎหมายผมก็รับผิดผมก็บอกแล้วไงว่าอะไรที่ผิดกฎหมายผมรับผิดผมเป็นหัวหน้านักเรียนเก่าผิดก็ผิดคุกก็คุกทหารเราเนี่ยการกักขังติดคุกจำคุกเป็นเรื่องธรรมดาถึงผมแก่แล้วเนี่ยถ้าผมทำผิดผมก็ติดคุกแต่ดูมูลเหตุก่อนแล้วประการถัดมาทีนี้ทำไมต้องเด็ดขาดขนาดนี้นะที่หมอเหรียญทองอ้างว่าเคยมีเหตุไฟไหม้มาแล้วเนี่ยมีจริงหรือเปล่าเราก็ตรวจสอบย้อนกลับครับคือมีเหตุการณ์จริงเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี64ครับนะมีเหตุการณ์กลุ่มควันจำนวนมากนะก็มีการเข้าไปดับไฟนะนี่ครับคือมีเหตุการณ์จริงฮะนะแล้วก็เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยปี58นะตามที่หมอเหรียญทองบอกฮะแล้วก็เหตุการณ์ตอนนั้นสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรเนี่ยก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดต่อนะแต่คุณหมอเหรียญทองบอกมันเคยมีไฟไหม้มาแล้วแล้วถ้าบุหรี่เนี่ยถ้ามันมีปัญหามันก็อาจจะนำไปสู่ไฟไหม้อีกได้นะนี่อันนี้คือตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมว่าที่หมอเหรียญทองประกาศเด็ดขาดแล้วพูดชัดเจนว่าแนวปฏิบัติที่นี่เป็นแบบนี้มันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นแนวปฏิบัติของที่นี่เด็ดขาดแบบนี้ไม่ไว้หน้าใครนะแล้วมีเหตุผลรองรับไหมก็มีกฎหมายรองรับเรื่องสูบบุหรี่ห้ามสูบอยู่แล้วแล้วก็มีเหตุการณ์รองรับเรื่องมันเคยมีไฟไหม้นะครับทีนี้หมอเหรียญทองแน่นหนาให้สัมภาษณ์วันนี้ฮะที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะกรณีที่แม่เด็กชายวัย14เข้าแจ้งความแล้ววันนี้ไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะคุณหมอเหรียญทองเนี่ยเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยยอมรับว่าเกิดขึ้นจริงนะแล้วบอกเลยว่าจำเป็นต้องทำมีสิทธิ์อะไรมาสูบบุหรี่ในพื้นที่ที่คนไข้มารอตรวจวันหนึ่งเนี่ย2,000 กว่าคนเขาได้รับสารก่อมะเร็งไปแล้วแนวปฏิบัติพูดชัดไปแล้วแล้วหมอเหรียญทองยังบอกอีกด้วยว่าตบไปแล้วหลายคนด้วยไม่ใช่แค่คนเดียวฮะที่เอาสถานที่นี้เนี่ยนะก็เพราะสถานที่นี้น้องคิดว่านี่เขาเรียกว่า OPD แบบนี้นะ OPD เนี่ยน้องลองดูคนนั่งกันอย่างเงี้ยแล้วน้องคิดว่าพื้นที่อย่างเงี้ยสูบบุหรี่ได้ไหมพี่ถามนักข่าวก่อนคนส่วนใหญ่สูบบุหรี่เขาต้องรู้ว่าสถานพยาบาลเนี่ยมันเป็นพื้นที่ต้องห้ามอาคารสาธารณะแล้วขอโทษนะหยาบคายหน่อยไอ้หาส้นตีนอย่างเงี้ยนะบอกว่าเป็นเด็กอายุ14หน้าก็แก่เป็นหน้าผมยาวใครจะไปรู้ว่าเด็กอายุ14นะแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาสูบบุหรี่ในพื้นที่ที่คนไข้เขากำลังรอตรวจอย่างนี้ก็บอกตรงๆก็ตบไปหลายคนแล้วไม่ใช่ตบคนเดียวผมนี่แหละผมไม่เคยสั่งลูกน้องทำแล้วถ้ามันผิดกฎหมายผมก็รับผิดผมก็บอกแล้วไงว่าอะไรที่ผิดกฎหมายผมรับผิดผมเป็นหัวหน้านักเรียนเก่าผิดก็ผิดคุกก็คุกทหารเราเนี่ยการกักขังติดคุกจำคุกเป็นเรื่องธรรมดาถึงผมแก่แล้วเนี่ยถ้าผมทำผิดผมก็ติดคุกแต่ดูมูลเหตุก่อนนะครับว่าผมตบเพราะอะไรคำประกาศนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่มีเรื่องแล้วมาประกาศมาตั้งแต่ปีที่แล้วหลายเดือนแล้วก็เพิ่มความถี่เป็นทุก2 ชั่วโมงผมจะปรับใหม่เพิ่มใหม่ให้เป็นปรับ500,000ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนอกจากนี้หมอเหรียญทองแน่นหนายังประกาศให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกด้วยนะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยยอมรับผลทางกฎหมายทุกประการแล้วก็ต้องพิสูจน์กันตามกฎหมายต่อแต่อย่างไรก็ตามจะยืนหยัดปกป้องโรงพยาบาลให้ปลอดภัยจากควันบุหรี่ซึ่งเป็นพิษกับคนปลอดภัยจากความเสี่ยงที่จะเกิดอัคคีภัยแล้วยังถามกลับไปด้วยว่าจริงๆเนี่ยไม่รู้หรอกตอนนั้นน่ะว่าเป็นเด็กอายุ14นะเพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดเพิ่มฮะเมื่อคุณก่อเหตุที่นี่ผมก็ตอบโต้ผมถามว่าผมทำผิดกฎหมายผมบอกเลยผมหากเป็นการทำผิดกฎหมายก็เป็นการทำผิดกฎหมายที่เกิดจากผู้ก่อเหตุเป็นคนริเริ่มก่อนผมรับความผิดทั้งหมดแต่ความผิดที่ผมกระทำโรงพยาบาลต้องปลอดภัยจากบุหรี่ไม่ใช่แค่ควันบุหรี่เป็นอันตรายต่อเป็นสารก่อมะเร็งปอดแล้วมันยังเป็นเหตุแห่งอัคคีภัยโรงพยาบาลนี้เนี่ยเมื่อประมาณปี 2558 ก็เคยมีคนเนี่ยลักลอบสูบบุหรี่ในส้วมอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดเหตุเพลิงไหม้จนกระทั่งปี 64 เดือนวันที่ 12 พฤศจิกายน 64 ตึกนั้นเนี่ยที่ผมกำลังซ่อมอยู่เนี่ยก็เกิดเพลิงไหม้ผมถามว่าโรงพยาบาล
เวลาเกิดเพลิงไหม้เนี่ยโดยเฉพาะสาเหตุจากบุหรี่เนี่ยผมถามว่าคนไข้ผมนอนกัน 300-400 เตียงอยู่ใน ICU ประมาณเกือบ100 เตียงผมย้ายไม่ได้เนี่ยแล้วเขาต้องตายคาเพลิงไหม้เนี่ยผมก็ต้องติดคุกคดีอาญาในฐานะผู้อำนวยการผู้รับผิดชอบสถานพยาบาลแถมผมก็ต้องรับคดีอาญาทั้งอาญาและแพ่งคนสูบบุหรี่ไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลยกฎหมายส้นตีนบ้านเราหน่อมแนมอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเคยจัดการอะไรมากกับคนสูบบุหรี่บอกว่าไปดำเนินการตามกฎหมายสิครับไอ้พวกโลกสวยเขียนว่าผมเป็นขอโทษผมจ้างทนายไปดำเนินการคนสูบบุหรี่แพงกว่าปรับ 5,000 บาทที่ตำรวจปราบซะอีกเนี่ยคุณหมอเหรียญทองก็ย้ำนะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ ทั่วประเทศค่ะแต่ที่นี่เมื่อกฎหมายหน่อมแนมทำให้มันเข้มข้นขึ้นค่ะแล้วเริ่มทำที่นี่แล้วทำมาแล้วด้วยนะในที่สุดจึงได้จัดการเยาวชนรายนี้ไปนะแล้วทีนี้ทำไมมีการเอาทรัพย์สินเข้าไปด้วยแล้วสั่งเขาแก้ผ้าจริงหรือเปล่านะไปฟังคำตอบจากหมอเหรียญทองผมยอมรับผมสั่งถอดเองนะกระทำอนาจารนะเนี่ยก็พูดไปเลยผมอนาจารนะผมก็รับผิดขออนุญาตเราทำอะไรเด็กบ้างนอกจากตบหน้าแล้วมีผมเตะไปทีเตะด้วยแก่ๆอย่างผมเตะเนี่ยเขาบอกว่าตบทีคิ้วแตกเลยขอโทษเนี่ยมียึดโทรศัพท์ด้วยใช่ผมยึดแม่มาจ่ายค่าปรับก็พูดกูต้องตีนบอกไม่มีครับมันเจออย่างนี้หลายคนน้องการยึดโทรศัพท์ไม่ใช่การกันโชคทรัพย์นะครับขอเรียนบอกเพราะว่าไม่ได้เจตนาไม่ได้ต้องการโทรศัพท์เขาพอไล่ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยกลุ่มนี้ก็มีการไปตามพวกมาก็มีมอเตอร์ไซค์มาปุ้นเปี้ยนไม่รู้พวกใครก็เราก็ไม่รู้นะแต่เราไม่กลัวนะคือโรงพยาบาลนี้เนี่ยไม่ใช่เขตปลอดบุหรี่นี่ขอฝากประชาสัมพันธ์ด้วยปลอดกุ้ยด้วยนะไอ้พวกที่จะมายกพวกตีกันในโรงพยาบาลเนี่ยเราจัดการนะใครไม่ชอบขี้หน้าผมก็อย่ามาใช้โรงพยาบาลนี้ใครบอกว่าผมตบเด็กเพราะเด็กมันสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลมันละเมิดสิทธิผู้ป่วยคนอื่นหากว่าโรคสวยก็เป็นโรงพยาบาลอื่นผมก็ไม่ง้อผมว่าคนไข้ผมเยอะขึ้นอ่ะหลังจากเกิดเหตุคนไข้ผมเยอะขึ้นด้วยวันนี้นะครับทั้งหมดเตียงเต็มหมดบอกให้เลยหลังจากเป็นข่าวเตียงเต็มเมื่อคืนเมื่อสักครู่ภาพที่เห็นเนี่ยคือตอนที่เดินแก้ผ้าแล้วออกจากโรงพยาบาลไปนะเดี๋ยวดูภาพอีกทีหนึ่งนะฮะในภาพวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้นี่ค่ะเนี่ยฮะก็เดินออกไปแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ตอนที่สูบบุหรี่นะตอนที่สูบบุหรี่ก็มีหลักฐานว่าอยู่ตรงจุดไหนยังไงใช่ค่ะนะนี่นี่อยู่ในห้องนี้นะคือคนนี้ใช่ค่ะที่เด็ก14แล้วพาภรรยาไปรักษาแล้วก็อ้างว่าไม่รู้ว่าที่นี่ห้ามสูบบุหรี่นะทีนี้หมอเหรียญทองวันนี้ก็พาสื่อมวลชนไปดูจุดเกิดเหตุฮะเนี่ยแล้วอธิบายด้วยนะว่ามันมีการประกาศเตือนอยู่ยังไงบ้างจะบอกว่าไม่รู้ได้เหรอตบเลยไม่ใช่เพิ่งติดนะก็ติดอย่างเงี้ยป้ายเนี้ยก็ติดอย่างเงี้ยประกาศก็เหมือนกับเมื่อกี้ที่น้องฟังข้อความเดียวกันเลย นี่คือคำประกาศเตือนลงจากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะป้ายนี้เนี่ยก็ติดในไม่ใช่ซ่วมนี้ที่เดียวนะติดแม่งทุกที่และติดก่อนเป็นเดือนนะหลายเดือนก็ยังมาสูบนะเอาอย่างนี้ท้าทายเราก็บอกแล้วอย่าท้าทายอย่าลองดีก็ท้าทายกันแล้วขอโทษนะท้าทายแล้วให้ผมนิ่งไปสักกระเบือปล่อยคนไข้สูดควันเหรอถ้าพวกคุณรับควันบุหรี่ได้ก็แล้วแต่เอาไว้ผมจะหาสร้างโรงพยาบาลนะสร้างโรงพยาบาลที่แบบโรงพยาบาลเชิญสูบบุหรี่จะดูซิว่ามีคนไข้เนี่ยโรงพยาบาลสูบบุหรี่ได้เนี่ยจะมีคนไข้สักกี่คนนะผมทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมได้ประโยชน์อะไรนะพี่สาวผมเป็นมะเร็งผมทราบความรู้สึกของคนป่วยเป็นมะเร็งผมทราบของคนที่เขารำคาญกลิ่นควันบุหรี่ตัวผมเองผมไม่รำคาญนะควันบุหรี่ผมมีลูกน้องเยอะสูบบุหรี่กันเพราะมันสูบกันแล้วก็นั้นมันนอกสถานที่เราก็เฉยๆเราก็ไม่ได้แพ้ควันบุหรี่เราก็เข้าใจว่าแต่ว่าเวลาเป็นสถานที่ที่นี่นะไปสูบที่อื่นหมดนะครับต้องอดทนอดกลั้นเพื่อสุขภาพตัวเขาเองเพื่อสุขภาพคนอื่นสังคมนะครับคุณสูบอย่างเงี้ยดูเหมือนกับคิดว่าเหมือนจะควันจะอยู่นี่ไม่ใช่นะครับเห็นปล่องนี่ไหมปล่องพวกนี้เป็นปล่องดูดอากาศระบบอากาศปรับอากาศนี่มันต้องเวนทิเลตเพราะมันดูดแล้วมันเข้าท่อแล้วมันกระจายไปไหนล่ะก็ข้างนอกเต็มหมดอ่ะก็เป็นกี่ชั่วโมงกว่าควันบุหรี่จะหมด
ผมไม่ได้จับเวลาแล้วนะไม่ได้ ที่เขานั่งสุกคือนั่งสุกตรงห้องไหนครับพี่บอก มันไม่รู้ไม่รู้ก็ลูกน้องมาจับแล้วพี่ไม่ได้มาจับเองพี่ไม่ได้จับไม่รู้จะสูบห้องไหน นี่อันนี้ให้ฟังว่าหมอเหรียญทองแน่นหนาเนี่ยพามาดูจุดยังไงบ้าง ค่ะ นะแล้วก็ยืนยันว่าถ้าเขาจะดำเนินคดีถึงที่สุดก็พร้อมสู้ตามกฎหมาย แต่จะไม่มีการขอโทษกุ้ยอันธพาลเป็นอันขาดนะแล้วทีนี้ที่บอกว่าเคยทำมาแล้วหลายเคสเนี่ยเราก็ตรวจสอบย้อนกลับไปฮะคือเฉพาะที่ทำแล้วเปิดเผยนะอันนี้เมื่อ 23 กุมภาพันธ์นะบอกว่านี่เป็นผู้ที่มาใช้บริการประจำโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะลักลอบสูบบุหรี่นะลักลอบสูบบุหรี่ภายในอาคารโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะแล้วก็ถูกทีมงานดำเนินการปรับแล้วขับไล่ออกจากพื้นที่ไม่ไว้หน้าไม่เกรงใจไม่ให้เกียรติไม่สนว่าจะเป็นลูกค้าประจำหรือไม่อันนี้เมื่อ 23 กุมภา ค่ะ แล้วยังมีการโพสต์ย้ำอีกด้วยนะว่าทำไมต้องทำแบบนี้เพราะมันมีคนมาใช้บริการจำนวนมากถ้าเกิดอัคคีภัยเกิดโศกนาฏกรรมใครจะรับผิดชอบล่ะแล้วประกาศเตือนอีกด้วยว่าจะไม่ให้เกียรติเด็ดขาดไม่ประนีประนอมไม่ไว้หน้าคือประกาศย้ำอยู่หลายรอบมากนะ ค่ะ แล้วยังมีอีกเคสหนึ่งที่คุณหมอเหรียญทองนำมาโพสต์นะเป็นเคสที่ทำแล้วถูกจัดการอย่างไรนะเราดูอีกเคสหนึ่งฮะที่ได้มีการโพสต์ไว้ใน Facebook ด้วยนี่เคสนี้ฮะ ค่ะ เคสนี้หมอเหรียญทองก็บอกว่านี่เป็นอีกเคสหนึ่งนะที่มาเยี่ยมญาติซึ่งเป็นผู้ป่วยแล้วสูบบุหรี่ในพื้นที่อาคารทำแบบนี้เลยนี่นะ เอาป้ายแขวนคอเลยค่ะ แล้วก็อัดคลิปด้วยเพื่อป้องปรามคนอื่นไง ค่ะ ไม่เกี่ยวอย่างเงี้ยนะครับเพราะถ้าไฟไหม้ขึ้นมาคนไข้ที่นอนในเนี้ยจะตายเรียบอันที่หนึ่งอันที่สองควันบุหรี่มันเป็นสาเหตุก่อให้เกิดมะเร็งไอ้คนสูบมันเป็นก็ส่วนหนึ่งละไอ้คนที่ไม่ได้สูบต้องมาดมควันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอรบกวนนะครับเดี๋ยวนะ อันนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะฮะคือเขาทำแบบนี้อยู่แล้ว อันนี้ 15 มีนาคมค่ะ แล้วก็อัดคลิปเพื่อป้องปรามเพื่อบอกเลยว่าที่นี่มีวัฒนธรรมแบบนี้นะไม่ไว้หน้าไอ้พวกสูบบุหรี่ จะได้ไม่มีคนทำตามนะคะ นะแล้วก็ยังย้ำด้วยมาตรการที่หนึ่งถ้าท่านมีกลิ่นควันบุหรี่ออกจากปากหรือลมหายใจ ไม่ว่าท่านจะสวมเครื่องแบบสีใด เป็นทหารตำรวจข้าราชการนักธุรกิจใหญ่โตร่ำรวยแค่ไหน ไปดับกลิ่นควันบุหรี่จากปากท่านซะก่อน จึงจะจัดคิวให้ มาตรการที่สองสำหรับผู้ป่วยภายในหอพักผู้ป่วยหรือห้องพักผู้ป่วยพิเศษนะที่สูบบุหรี่ในระหว่างการรักษาตัว เราจะถือว่าเราไม่สามารถรักษาท่านได้ เพราะมันกระทบกับคนอื่น ค่ะ นะแล้วก็ย้ำนี่โพสต์เมื่อ 23 กุมภาอย่าท้าทายอย่าลองดี ไม่ว่าสีเขียวทหารบกเหมือนผมหรือสีไหน ผมไม่สนสูบบุหรี่ทำร้ายตัวเองไม่พอทำร้ายสังคมด้วยนะนี่ประกาศย้ำเอาไว้ตั้งแต่ตอนโน้น ใช่ค่ะ แล้วประเด็นเรื่องของผงสีขาวที่หล่นลงมาจากกระเป๋าล่าสุดเด็ก 14 ยอมรับแล้วนะคะ เป็นยาเสพติดเป็นเฮโรอีนของตนเองพกมาจากบ้านลองไปฟังค่ะ เราไปซื้ออย่างไหนของเราใช่ไหมที่เจอในกระเป๋าของเราใช่ไหมหลอดด้วยแล้วเราเอามาทำอะไรเอามาทำอะไรเอามาดูดเอามาดมแล้วในนั้นมันคืออะไรเฮโรอีนไปซื้อมาจากไหนราคาเท่าไหร่ต่อบ้านราคาเท่าไหร่50ยืนยันว่าตรงนั้นเป็นของเรานะไอ้ตรงนั้นคือ นั่นไงยอมรับเป็นเฮโรอีนซื้อมาจากแถวบ้าน เป็นยาเสพติดและอุปกรณ์การเสพซื้อมาซองละ50 บาท อ้างว่าไม่รู้ว่าห้ามสูบบุหรี่ที่นี่มีป้ายชัดอยู่ในห้องน้ำเลย ค่ะ มีประกาศตามเสียงขยายเสียงอีกนะแล้วพอมีได้โอกาสว่าจะต้องเอาคืนไปที่โรงพัก ค่ะ นะแล้วก็ประกาศว่าเนี่ยไม่เคยมีใครทำอะไรกับผมแบบนี้ ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันต้องห้ามสูบบุหรี่นะส่วนคุณแม่ยอมรับว่าลูกชายสูบจริงแต่อ้างว่าไม่เคยมีใครทำอย่างนี้กับลูกชายมาก่อน ค่ะ แล้วพอเจอของแบบนี้ คุณแม่บอกว่าไม่รู้มาก่อนเลย ว่าลูกมีพฤติกรรมแบบนี้ ก็เป็นซะแบบนี้ไงคะ นี่อายุ 14 นะ อ่า แต่ทีนี้เรื่องของคดีต่างๆ ก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับ ค่ะ ถ้าผิดนะก็ศาลก็ต้องพิจารณาว่ามีเหตุอันควรปราณีมีอะไรหรือเปล่าถ้าผิดนะ ค่ะ หรือเป็นการแสดงเจตนาในการปกป้องสิทธิ์ของผู้ป่วยในโรงพยาบาลเอกชน ก็เป็นสิ่งที่ต้องต่อสู้กันในทางกฎหมาย ค่ะ แต่คุณหมอเหรียญทองแน่นหนาวันนี้โพสต์สุดท้ายโพสต์หนึ่ง อันเนี้ยเป็นโพสต์ที่มีคนเข้าไปแชร์เยอะมาก
เพราะว่าโพสต์แบบเด็ดขาดยืดอกรับนะเมื่อผมกระทำผิดกฎหมายผมยอมรับตามกฎหมายนะคือยอมรับนี่ไม่ใช่รับสารภาพตลอดข้อหานะแต่ยอมรับกฎหมายลูกน้องผมเสนอให้ตัดภาพวงจรปิดด้วยการเอากล้องวงจรปิดจากจุดที่เกิดเหตุออกเหมือนที่ส่วนราชการหลายแห่งกระทำเมื่อเกิดเหตุจะได้ไม่เป็นหลักฐานเอาผิดผมตั้งแต่คืนเกิดเหตุแต่หมอเหรียญทองบอกว่าผมสั่งการว่าไม่ต้องถ้าหากผิดผมยอมรับผิดเองจะต้องจำคุกจากอะไรก็แล้วแต่ผมเป็นอดีตหัวหน้านักเรียนผู้บังคับบัญชามีระบบเกียรติศักดิ์สูงส่งสูงยิ่งไม่โกหกไม่หนีความผิดติดคุกก็ติดคุกไม่เคยรู้สึกอับอายหากต้องจำคุกคุณหมอเหรียญทองเล่าอีกว่าลูกน้องของผมขอเสนอตัวเป็นผู้กระทำผิดเองหมอเหรียญทองบอกพี่ขอขอบใจแต่พี่ทำเองพี่รับผิดเองไม่ต้องมีใครมารับผิดแทนพี่ทั้งนั้นดังนั้นคดีนี้ตำรวจอัยการตลอดจนผู้พิพากษาตัดสินคดีง่ายเพราะผมเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยพร้อมให้ความร่วมมือจะยอมรับในสิ่งที่กระทำโจทย์คดีนี้ไม่จำเป็นต้องมีทนายเก่งเพราะต้องการให้คดีนี้เป็นบทพิสูจน์ความดีเก่งกล้าในการรับผิดตามกฎหมายจะต้องโดนโทษอย่างไรก็ตามแต่จำคุกยังไงก็ตามแต่หมอเหรียญทองบอกว่าผมไม่ทราบหรอกว่าไอ้วัยรุ่นกุ้ยอายุเท่าไหร่ทราบแต่ว่าผมยาวหน้าแก่เกินวัยเมียตั้งครรภ์แล้วเท่านั้นก็คิดว่าไม่ถึงหรอกนะที่บอกก็คิดไม่ถึงหรอกว่าจะอายุ14ตามที่มีสื่อประโคมข่าวหาว่าผมตบเด็กเพื่อให้สังคมประณามผมซึ่งผมไม่แคร์ใครก็ตามที่ลุมประณามสะใจโจมตีผมคนอย่างผมเป็นคนเข้มแข็งและมีที่ยืนในสังคมมากมายมีคนเคารพรักชื่นชมในความกล้าแม้ในบางครั้งต้องบ้าบินคนอย่างผมกล้าตัดสินใจทำแม้คนอย่างผมจะเลือกชีวิตที่สุขสบายลอยตัวได้แต่ชีวิตหนึ่งคนเรานั้นสั้นผ่านไปอย่างรวดเร็วคนอย่างผมจึงไม่กลัวอะไรเมื่อผมปกป้องโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะให้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยญาติบุคลากรจำนวนมากโดยเฉพาะปลอดภัยจากบุหรี่อย่างเด็ดขาดไม่ควันบุหรี่ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งปอดส่งผลเสียต่อผู้ป่วยรายอื่นๆจำนวนมากต่อญาติผู้มาเยี่ยมอีกจำนวนมากต่อบุคลากรในสังกัดด้วยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งปกป้องไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมจากอัคคีภัยที่เกิดจากบุหรี่ซึ่งเคยเกิดมาแล้วนะแม้กฎหมายบ้านเราจะหน่อมแนมในการปกป้องโรงพยาบาลหรืออาคารสาธารณะทุกแห่งให้ปลอดภัยจากบุหรี่แต่ผมจะไม่ปล่อยให้ความหน่อมแนมทางกฎหมายจากที่ผู้มีอำนาจรัฐไม่เคยใส่ใจเอาจริงจัดการให้เด็ดขาดผมไม่ปล่อยให้ความหน่อมแนมของกฎหมายกลายเป็นความเสี่ยงต่อผู้ป่วยรายอื่นๆอีกจำนวนมากต่อญาติที่มาเยี่ยมต่อบุคลากรในสังกัดโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะที่ผมเป็นผู้นำผู้รับผิดชอบจะพิสูจน์ให้เห็นว่ากฎหมายให้จัดการแค่โทษปรับทั้งหากเป็นเยาวชนได้รับการยกเว้นอีกขณะที่ผู้ประกอบการต้องรับผิดอะไรบ้างถ้าเกิดเหตุขึ้นอัคคีภัยอย่างเงี้ยไฟไหม้เสียค่าปรับผิดอาญาแพ่งเกิดอัคคีภัยเกิดโศกนาฏกรรมต้องชดเชยเลิกจ้างพนักงานนะคนอย่างผมกล้ารับกล้าทำกล้ารับไม่โกหกไม่ปฏิเสธความผิดแม้ว่าถ้าติดคุกตอนนี้อายุ64จะต้องตายในคุกก็ไม่กลัวผมคือตำนานของลูกหลานเหลนหลนและคนที่เคารพรักผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใต้บังคับบัญชาผมแม้จะต้องจำคุกแบบผู้สูงวัยจะจำคุกอย่างมีระบบเกียรติศักดิ์ของการเป็นอดีตหัวหน้านักเรียนผู้บังคับบัญชานักเรียนแพทย์ทหารวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าเคยได้รับการปลูกฝังมานานกว่า43ปีตั้งแต่เข้ารับฝึกโรงเรียนนายร้อยเรื่อยจนถึงนักเรียนแพทย์ทหารวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าปัจจุบันเกษียณแล้ววัย64ขอรับรองคนอย่างผมไม่มีทางจะขอขมาไอ้ส้นที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ส่วนรวมไม่มีทางที่คนอย่างผมจะวิ่งเต้นคดีท่านทั้งหลายจะได้เห็นผมรับผิดชอบตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนแล้วคุณหมอเหรียญทองทิ้งท้ายว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9มีพระบรมราโชวาทถึงการส่งเสริมคนดีแต่พระองค์ท่านไม่ได้หมายความว่าคนดีทำผิดแล้วไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายต้องเข้าตามกระบวนการกฎหมายถึงแม้ทำคุณงามความดีมากมายในหลายสถานการณ์วิกฤตก็ตามแต่เมื่อผมทำผิดผมก็พร้อมรับนี่คือan officer and a gentleman ก็คือนายทหารและสุภาพบุรุษ
ผมเป็นนายทหารสุภาพบุรุษกล้ารับผิดเสมอ ลงชื่อพลตรีเหรียญทองแน่นหนาผอโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ค่ะ คนแชร์เยอะมาก เป็นไงล่ะนะฮะคือยืดอกรับทำเพราะปกป้องโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ค่ะ ไม่ใช่ตัวโรงพยาบาลแต่หมายถึงผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย ค่ะ รวมไปถึงลูกจ้างผู้เกี่ยวข้องนะซึ่งมันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเหตุตามมาทั้งผลจากควันบุหรี่ ทั้งเสี่ยงอัคคีภัย ค่ะ นะฮะก็สุดท้ายจะเป็นอย่างไรต้องติดตามหลังจากนี้ฮะเพราะมีการไปแจ้งความดำเนินคดีแล้ว ค่ะ คุณหมอเหรียญทองแน่นหนาก็ไม่มีเอกสิทธิ์อะไรคุ้มครอง อืม ต้องดำเนินการตามกฎหมาย แต่ทีนี้ตามกฎหมายเนี่ยก็ต้องดูพนักงานสอบสวน องค์ประกอบความผิดเป็นยังไงนะไปอัยการว่ายังไง ค่ะ นะแล้วก็สุดท้ายถ้ามีมูลก็ไปที่ศาลศาลจะว่าอย่างไรผิดหรือไม่ผิดถ้าผิดมีเหตุยกเว้นหรือไม่นะมีเหตุบรรเทาโทษหรือไม่ ค่ะ ก็สุดแท้แต่ศาลท่าน อันนี้เป็นประเด็นที่คน Talk of the Town เลยวันนี้ ค่ะ นะท่านผู้ชมคิดอย่างไร สมควรหรือไม่สมควรนะผิดถูกกฎหมายเราไม่ใช่คนตัดสินไง ค่ะ สมควรหรือไม่สมควร ลอง นะ แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้ ลองแลก นะคะ เปลี่ยนกันได้ฮะ